คลิปไขมันเยิ้มสูตรเด็ดครับลาบเป็ดจากเชฟไขมันเยิ้มใส่ลอยเสียบลอยใส่หลายเสียบหลายครับผงชูรสผงชูรสก็เป็นก้อนเนี่ยสิตึกหน้าบ้านเชฟแดงบ้านนี่เชฟเดิมเคยเลยเชฟแดงเขาไม่เมื่อแต่เคยเหมือนกันครับเชฟตัวนี้ครับมันตามด้วยข้าวคั่วเปิดประตูไว้ด้วยประตูเป็นตรงไหนพี่ย้องเปิดประตูไว้น้อยเอาจอบมือเปลือกเลยตามด้วยพริกเอาเสียบกับว่าเลยตัวเสียบวะนี่เรากำลังคนนะเรากำลังคลุกเขาให้มันเข้ากันกำลังคลุกให้เข้ากันก่อนนะเป็ด3 โลได้นี่เด็กต้มอีกนี่แล้วก็ชิมมึงก่อนหน่อยหนึ่งจานนะก็เนี่ยนี่ต้มไอ้ก้อยคลิปไขมันเยิ้มใส่มะนาวนะบ่ใส่ตะเนาะมะนาว นี่มะนาวซื้อให้นะมะนาวเตยไหนนี่อยู่บออยู่นะทางพัดนะทางล่างครอบลงเลยเอามันน้อยนึงจวดพี่น้องนี่มันยุดมัดมือก็โอเคนะเอ้ยมันสิแสบมันต้องมีอีกไข่มือตรงนั้น สูตรเด็ดครับพอมีกี่ไข่มือบ่แซ่บแสบกว่ายิโนโมโตะมันว่าคิดไว้หรอสูตรเด่นประจำสัปดาห์วันนี้แต่แกราบเป็ดจากเชฟไขมันเยิ้มแกมเหล่าขาวเป็ด3 โลตามด้วยผักชีหอมแดงไม่ห้องแสบหลายห้องอยู่งานปากหน้าแล้วแสบหลายตบหูไปอยากออกสวัสดีครับสวัสดีพี่โอ้ยเขากำลังทำคลิปอยู่เลยโอ้ยเก็บแดงนะครับได้มาแล้วยักเลยเมื่อวานก็ต้องมาปูเลยนี่
ว่าเซอร์ไพรส์สาม เบี้ยเลยเบี้ยเลยหรอเบี้ย เอ้าข้าเนี่ยข้ากูเนี่ยโทรมาแล้วโอ้ไม่เนี่ยบอกลูกเล่มเฮ้ยเนี่ยบอกร้องนุ่ม กรอบนุ่ม คือว่า